มานะครับสปีดรันแบบจอเดอะมอลเรียกไงว่าชั้นสองเริ่มมาทำไมครับเริ่มมาข้ามห้องเลยครับวันนี้แหละตอนสาย
เก่งสูตรคณิตศาสตร์เนี่ย-2ไม่ไม่ต้องเป็นต้องเป็น4ต้องเป็น4ต้องเป็น6ป่ะไม่ใช่หรอเดี๋ยวผมไล่อย่างเงี้ยเลยอะผมถนัดแบบไหนอย่ามากวนผมถนัดแบบเนี้ย150ไม่ใช่ห้องเซฟเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ให้เป็นพิเศษถ้าผมจำไม่ผิดจะมีกรัมโบ้6 ตัวป่ะ5 ตัวอยู่ในถ้ำอีก1 ตัวเป็นราชินีอ่ะอีก1 ตัวเป็นควีนกัมควีนอ่ะกัมโบ้ควีนอ่ะน่าจะมี6 ตัวนะ5 ตัวอยู่ในถ้ำอีก1 ตัวเป็นกัมโบ้ควีนมันไม่ได้ขึ้นมันลงกระโบ้จำมาเกิดอะไรผมกินน้ำยาไม่ได้นะถ้าคนอยากให้ผมกินน้ำยาเวลาผมกินไปแล้วสถานะมันก็จะไม่เกิดขึ้น
อสองสองอันนี้หกที่กูเขียนหกด้วยนะนี่เป็นเจ็ดนี่เป็นห้านี่เป็นหกนี่ไงเก้าหกศูนย์เอาละก่อนแล้วรีสปอนไม่ที่เดิมเลยก็ได้นะผมไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะเจ็บช็อปจะไม่ขอร้องเหอะผมเกิดมาหลายรอบมากเลย
เวลาล่วงมานะสุดความจริงถ้าผมไม่มีวันตายจริงด้วยก๊อตมูดก็ไม่ได้ใช้นะดูคลิปเลยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเล่นต่อไม่ได้นะครับเวลาผมจะเดินเข้าประตูที่75นะครับแต่ผมโนคลิปเข้าไปนะครับมันเข้าไม่ได้นะครับผมก็ต้องขอเวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำตามสัญญาไม่สำเร็จผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับความจริงผมต้องถึงด่านที่200แต่ผมถึงไม่ได้นะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมเข้าไม่ได้ผมจะขอลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่